รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการสมาร์ทคิดเด็กไฮเทคผมพี่รามจิโกไอทีผมแพทย์ลูกพี่แหลมครับผมพี่ลูกพี่แหลมเหมือนกันครับพบกับ1หนุ่มใหญ่กับ2หนุ่มเล็กแบบนี้ในรายการของเราได้ทุกสัปดาห์นะครับนี่กับสาระน่ารู้มากมายเลยที่นำเสนอให้คุณผู้ชมทุกสัปดาห์เหมาะตั้งแต่น้องๆหนูๆตัวเล็กๆนะฮะวัยเดียวกันกับแพทพีทนี่นะครับมาจนถึงเป็นผู้ใหญ่ก็สามารถชมรายการนี้ได้นะครับสาระน่ารู้ทุกอันมีประโยชน์หมดเลยในแต่ละช่วงของรายการเรานะอย่างช่วงแรกนี่คือชื่อช่วงอะไรนะครับสนุกคิดวิทยาศาสตร์วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรดีครับน้องแพทตอนแรกของโลกเลยตอนแรกๆเลยโลกในยุคแรกใช่หลายคนอาจจะคิดว่าพอแบบจักรวาลเกิดขึ้นมามีดวงอาทิตย์ปุ๊บโลกเรากลายเป็นแบบนี้เลยมีทุ่งหญ้าป่าเขามีน้ำเลยเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าไม่น่านะไม่น่าพี่เคยได้ยินเรื่อง Snowball Earth ด้วยนะนี่เดี๋ยวเล่าใจเย็นอย่าเพิ่งเข้ายังไม่ได้เข้าช่วงเลยนะฮะช่วงที่2ของคุณดีกว่าช่วงอะไรครับทันโลกทันเทคครับผมวันนี้เรานำเสนอเรื่องอะไรครับกล้องถ่ายรูปทำงานยังไงนี่น้องๆเพื่อนๆพี่หลายคนก็อาจจะไม่เคยรู้มาก่อนเพราะทุกวันนี้มีโทรศัพท์มือถือก็ถ่ายรูปได้แล้วใช่สมัยก่อนเนี่ยเขาถ่ายรูปกันได้ยังไงไม่มีกล้องดิจิตอลแบบทุกวันนี้แต่แบบสมัยก่อนมากๆเขาไม่ใช้กล้องถ่ายเพราะตอนนั้นยังไม่มีเขาใช้เขาวาดใช้วาดรูปเขาเรียกวาดรูปสวยในเอฟเฟกต์ตอนไททันเหมือนกันการวาดรูปก็เป็นอีกแขนงหนึ่งนะครับซึ่งไม่ใช่เรื่องของการถ่ายรูปด้วยเช่นกันนะฮะมีเรื่องน่าสนใจมากมายในรายการวันนี้นะครับเราไปพบกับช่วงแรกกันก่อนเลยไปกันเลยว้าวสนุกคิดวิทยาศาสตร์เข้าสู่ช่วงแรกของรายการนะครับนั่นก็คือช่วงสนุกคิดวิทยาศาสตร์วันนี้นำเสนอตอนโลกตอนยุคแรกๆเป็นยังไงนี่นะฮะถามให้เด็กๆจินตนาการกันก่อนนะครับว่าก่อนที่เราจะเล่าความจริงให้ฟังเด็กๆคิดว่าโลกในยุคแรกๆเนี่ยเรามีสภาพแวดล้อมเป็นอย่างไรครับเชิญครับ Snowball Earth เลยคือเปิดมาถึงก็เป็นน้ำแข็งก้อนกลมๆเลยเหรอมันอาจจะเป็นอุกกาบาตอันนึงไงเป็นอุกกาบาตน้ำแข็งอันนึงอุกกาบาตน้ำแข็งอันนึงแล้วก็มีอุกกาบาตอันหนึ่งมาชนจนมันกลายเป็นโลกปกติที่ไม่มีน้ำแข็งแล้วใช่มาทีนี้มาคุณแพทบ้างดีกว่าโลกเป็นแบบไม่ค่อยกลมใช่ไหมแล้วก็มีแรงดึงดูดตรงนึงดูดเข้ามาจนกลมนี่มาเป็นภาพเลยเห็นไหมคนนี้เขาเล่ามาเป็นภาพเลยพอกลมใช่ไหมและทีเนี้ยข้างในโลกมันก็บีบอัดกันจนร้อนและทีเนี้ยมันก็พุ่งออกมาเป็นลาวาทำให้โลกร้อนมากๆแสดงว่าโลกในยุคแรกๆเนี่ยร้อนมากๆดาวเคราะห์อย่างโลกเนี่ยนะฮะตอนรวมตัวกันทีแรกเนี่ยนะฮะสนามความโน้มถ่วงเริ่มทำงานหลังจากที่เรามีดาวฤกษ์เป็นดวงอาทิตย์แล้วเนี่ยสนามความโน้มถ่วงมันก็จะดึงเอาแร่ธาตุต่างๆหรือวัตถุต่างๆที่อยู่บริเวณนั้นใช่ไหมฮะโลกในจักรวาลเราในยุคแรกๆเนี่ยก็จะมีแบบพวกแอสเตรอยด์หรือว่าที่เขาเรียกกันว่าอุกกาบาตนะแต่จริงๆคือจะเรียกว่าอุกกาบาตก็ต่อเมื่อมันตกมาบนโลกนะแต่มันคือวัตถุสสารต่างๆที่ลอยไปลอยมาอยู่ในอวกาศเนี่ยมันจะถูกดูดเข้ามาบางอันเนี่ยเป็นลูกไฟเป็นดาวหางเป็นดาวที่เสียดสีอย่างรุนแรงมีพลังงานสูงมากพอดูดมารวมๆกันเนี่ยวิ่งเข้ามาชนกันตึ้งสะสมกันเป็นก้อนปุ๊บเนี่ยตอนนั้นเนี่ยข้างในโลกเนี่ยมีพลังงานสูงมากมันทำให้โลกของเราเนี่ยในยุคแรกๆเนี่ยลุกเป็นไฟเลยร้อนมากๆถูกแล้วก็เย็นตัวลงร้อนมากๆใช้เวลานานมากนะกว่าจะเย็นตัวลงเนี่ยใช่โลกมีอายุเท่าไหร่ครับ 4,640 ปีครับ4,000 ล้านปีลืมคำว่าล้านไปคำหนึ่งครับ4,6404,600ประมาณ 4,600 ล้านปีนะครับก็ใช้เวลาเป็นหลายล้านปีเลยกว่าลูกไฟดวงนี้
จะค่อยๆสงบลง แล้วก็ แต่ก็ยังร้อนอยู่ กล เพราะว่าในแกนกลางของโลกเนี่ยนะฮะมันมีพลังงานสูงมากนะฮะแล้วก็มีแร่ธาตุที่มีพลังงานสูงมาก คุณคิดว่าโลกมีขนาดเท่าไหร่ครับ 3,414 กิโลเมตร อ่ะคุณเท่าไหร่ครับ 10,000 กิโลเมตร ใกล้เคียงใกล้เคียงโลกเนี่ยมีเส้นผ่านศูนย์กลางแนวนอนกับแนวตั้งเนี่ยต่างกันเล็กน้อย เส้นผ่านศูนย์กลางแนวนอน 12,755 กิโลเมตรเส้นผ่าศูนย์กลางแนวดิ่งแนวตั้ง 12,711 กิโลเมตรต่างกัน40กิโลเมตรแล้วข้างในโลกเนี่ยก็แบ่งออกเป็นชั้นเยอะมากมีชั้นดินหลังจากที่ทุกวันนี้เราเย็นลงแล้วเนี่ยนะฮะเราวัดเนี่ยข้างในเนี่ยเขาจะเรียกว่าเปลือกโลกที่เราอยู่เนี่ยเปลือกโลกคือจากพื้นดินที่เรายืนอยู่ลึกลงไปกี่กิโลเมตรรู้ไหม4,000 กิโลเมตร4,000 แทบเยอะเกินเยอะไปเปลือกโลกนี่จะมีความหนาจากพื้นที่เรายืนอยู่ลึกลงไป70กิโลเมตรซึ่งเราจะเรียกทั้งหมดนี้ว่าเปลือกโลกนะฮะซึ่งมีแบ่งเป็นเปลือกโลกชั้นบนเปลือกโลกชั้นล่างอีกแล้วลงไปลึกกว่า70กิโลเมตรลงไปจะเป็นส่วนที่เรียกว่าเนื้อโลกคือไส้ในของโลกเรานะฮะไส้ในของโลกเราเนี่ยก็แบ่งออกเป็นหลายชั้นด้วยเช่นกันนะเขาเรียกว่า mantle นะฮะก็คือตั้งแต่70กิโลเมตรลงไปจนถึง 3,000 กิโลเมตรเลยแบ่งเป็นชั้นโลกแบบธรณีภาคตั้งแต่100กิโลเมตรจนถึง700เนื้อโลกส่วนล่างตั้งแต่700จนถึง 2,900 แล้วต่ำแล้วลึกกว่า 3,000 กิโลเมตรลงไปเนี่ยเขาถึงจะเรียกว่าแก่นของโลกหรือคอซึ่งคอเนี่ยไม่เชิงร้อนนะไม่เชิงร้อนมากคือเป็นโลหะแล้วเป็นโลหะเหลวเลยแล้วร้อนมากๆด้วยโลหะเหลวเลยเหรอใช่แกนของโลกนี่เป็นโลหะเหลวเป็นเหล็กเหลวเหมือนเทอร์มินอลใช่โลกเราถึงมีใช่เทอร์มินอลโลกเราถึงมีสนามแม่เหล็กไงครับเพราะฉะนั้นโลกในยุคแรกๆเนี่ยเปลือกพื้นผิวก็อุณหภูมิสูงมากๆใช่ร้อนผ่านมาหลายร้อยล้านปีอุณหภูมิค่อยๆลดลงค่อยๆลดลงตอนนั้นยังไม่มีชั้นบรรยากาศแต่ก็จะมีพวกวัตถุที่ลอยมาชนโลกเนี่ยอุกกาบาตเป็นน้ำแข็งเป็นก้อนน้ำแข็งบินมาชนโลกชนปุ๊บก็ตรงนี้ก็อุณหภูมิลดลงชนตรงนี้อีกก็อุณหภูมิลดลงชนไปชนไปก็เลยกลายเป็นน้ำโลกเรามีน้ำได้เพราะน้ำแข็งเหล่านี้แหละชนเข้ามาแล้วก็โดนอุณหภูมิที่ร้อนทั้งอันนั้นเป็นน้ำแข็งเลยเป็นน้ำแข็งทั้งก้อนเลยก้อนใหญ่ๆเลยก้อนหนึ่งแบบรัศมีเป็นแบบ100กิโลอ่ะจนกระทั่งเป็น snowball earth อย่างที่พี่บอก yes snowball earth ก็ทำให้โลกเนี่ยจากลูกร้อนๆลูกไฟร้อนๆกลายเป็นก้อนน้ำแข็งสีขาวๆพอหลังจากโลกถูกห่อหุ้มด้วยก้อนน้ำแข็งเป็น snowball earth ด้านนอกสุดเนี่ยเป็นน้ำแข็งถูกไหมครับครับด้านในไปเจอกับแผ่นดินที่ร้อนลุกเป็นไฟน้ำแข็งเจอของร้อนๆเกิดอะไรขึ้นระเหยกลายเป็นก๊าซยังสิละลายก่อนมันไม่ได้ร้อนขนาดนั้นมันต้องเป็นน้ำดิมันต้องละลายจากน้ำแข็งละลายเป็นน้ำก่อนแล้วน้ำตัวนี้จะไม่โดนอุณหภูมิอื่นที่ทำให้มันระเหิดกลายเป็นก๊าซเพราะอะไรเพราะมันมีเปลือกน้ำแข็งบังอยู่ด้านบนด้านล่างเนี่ยเจอความร้อนละลายทำให้ตรงกลางกลายเป็นน้ำพอเป็นน้ำเนี่ยมันเกิดสภาวะสมดุลขึ้นในโลกโดยที่เปลือกน้ำแข็งด้านนอกก็ปกป้องรังสีคอสมิกปกป้องอุณหภูมิทั้งหลายที่จะทำให้น้ำมันระเหยไปเกิดเป็นน้ำขังอยู่ใต้เปลือกน้ำแข็งแล้วทำให้สิ่งต่างๆในโลกนี้เนี่ยมันสามารถก่อตัวเป็นสิ่งมีชีวิตขึ้นมาได้ตอนนี้จบแค่นี้ก่อนนะฮะเอาถึงสภาวะสมดุลของ snowball earth ที่ทำให้เกิดน้ำและของเหลวเกิดขึ้นภายในโลกนี้และอุณหภูมิเย็นตัวลงได้ก่อนนะครับหลังจากนั้นเรามาศึกษากันต่อในตอนต่อไปในสัปดาห์หน้าว่าแล้วโลกกลายมาเป็นโลกในทุกวันนี้ได้ยังไงยังมีขั้นตอนอีกเยอะมากเลยนะครับคุณผู้ชมช่วงนี้ไปชมช่วงที่2กันก่อนนะครับทันโลกทันเทคครับทันโลกทันเทคกลับเข้ามาสู่ช่วงที่2ของรายการนะครับนี่คือช่วงทันโลกทันเทคครับครับผมวันนี้นำเสนอตอนอะไรครับกล้องถ่ายรูปทำงานยังไง
พยายามให้เด็กมีบทพูดบ้างนะครับอันนี้เป็นการฝึกเขาในระหว่างที่ทำงานจริงไปด้วยเลยนะคุณเป็นพิธีกรแต่คุณก็ต้องฝึกฝนเพิ่มคุณภาพฝีมือไปกล้องถ่ายรูปทำงานอย่างไรโอ้โหเด็ก2คนนี้เกิดมาก็มีกล้องแล้วใช่ไหมในโทรศัพท์มือถือใช่ครับกล้องโทรศัพท์มือถือกล้องของพี่เต็กต่างกล้องถ่ายรูปสมัยก่อนหน้าตาเป็นยังไงครับเป็นแบบนี้ฮะเป็นแบบมันจะเป็นแบบสี่เหลี่ยมผืนผ้าแล้วก็จะมีกลมๆแล้วก็มีกลมๆข้างหน้าคุณคิดว่าขนาดที่คุณเคยเจอเนี่ยมันขนาดไหนกล้องถ่ายรูปเก่าที่สุดเท่าที่คุณนึกออกเท่านี้ขนาดประมาณนี้ไหนสี่เหลี่ยมนี่ตีสี่เหลี่ยมนี่ใหญ่แค่ไหนพี่คิดว่าประมาณนี้นะโอ้โหขนาดนี้เลยนะประมาณนี้กล้องถ่ายรูปยุคแรกๆประมาณนี้เลยสี่เหลี่ยมใหญ่ๆอย่างนี้เลยสมัยก่อนเราจะถ่ายรูปได้เนี่ยเราวาดรูปกันก่อนเนาะไม่ไงที่พี่พูดเราอยากจะมีภาพของตัวเองได้เนี่ยต้องใช้ศิลปินมาวาดภาพขึ้นมาทีนี้พอมายุคหนึ่งมีการค้นพบครับมีชาวฝรั่งเศสคนหนึ่งนะครับค้นพบวิธีการถ่ายภาพโดยบังเอิญถ่ายภาพเหรอบังเอิญเนี่ยนะถ่ายภาพโดยบังเอิญใช่เขาเป็นอาร์ติสต์เหรอเขาไม่ได้เป็นอาร์ติสต์วาดรูปครับแต่เขาเป็นนักวิทยาศาสตร์เขาเป็นนักที่ศึกษาเรื่องเกี่ยวกับน้ำยาเคมีซึ่งมันจะมีน้ำยาเคมีตัวหนึ่งที่มันสามารถเวลามันโดนแสงมันจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นเงาดำๆบนแสงหลังจากโดนแสงได้มันจะเปลี่ยนสีตัวเองได้คุณไม่เข้าใจไอ้น้ำยาตัวนี้เขาเรียกว่าน้ำยาไวแสงความบังเอิญเกิดขึ้นตอนไหนรู้ไหมตอนที่นักวิทยาศาสตร์คนนี้เนี่ยเขาเอาน้ำยาไวแสงมาทาใส่แผ่นเหล็กแผ่นหนึ่งทาใส่แผ่นเหล็กแผ่นหนึ่งแล้วเขาตอนนั้นเขาปิดหน้าต่างมืดเลยนะไม่ให้แสงเข้าเลยเขาค้นพบว่าเฮ้ยถ้าเราทาน้ำยาไว้นี้เราวางไว้แล้วเดินไปเปิดหน้าต่างฟึบแสงมันจะพุ่งจากหน้าต่างเข้ามาฟ้าแล้วมาโดนแผ่นเหล็กที่ทาน้ำยานั้นอยู่แล้วเขาก็ปิดหน้าต่างกลับเข้าไปแล้วก็รอจนกระทั่งน้ำยาแห้งหลังจากนั้นเขาเปิดหน้าต่างกับไม้ทีหนึ่งให้สว่างแผ่นเหล็กแผ่นนั้นน่ะเกิดเป็นภาพรูปทรงเดียวกันกับหน้าต่างกับมองออกไปนอกหน้าต่างแล้วเห็นเป็นตึกรามบ้านช่องที่อยู่ฝั่งตรงข้ามมันเกิดเป็นรูปนั้นขึ้นมาบนแผ่นเหล็กนั้นเลยวิธีการถ่ายภาพจึงถูกคิดค้นขึ้นตั้งแต่ตอนนั้นนะครับพอถูกคิดค้นขึ้นมาแล้วเนี่ยก็มีการพัฒนาครับว่าแล้วเราจะเอาน้ำยาไวแสงเนี่ยไปทาบนอะไรเพื่อให้มันถ่ายภาพได้ใช่ไหมฮะรู้จักบริษัทโกดักไหมโกดักเนี่ยเป็นบริษัทแรกๆเลยที่คิดค้นวิธีการถ่ายภาพขึ้นมาโดยการที่เอาแผ่นพลาสติกนะเป็นแผ่นพลาสติกใสโพลีเอสเตอร์ในยุคแรกๆเนี่ยเขาใช้พลาสติกประเภทเซลลูลอยด์ด้วยนะเป็นแผ่นใสเสร็จปุ๊บทาน้ำยาไวแสงลงไปแล้วก็เอาแผ่นเนี้ยไปใส่ไว้ในกล่องพลาสติกกล่องหนึ่งแล้วก็ทำสิ่งที่เรียกว่าม่านชัตเตอร์หรือว่ารูรับแสงทำรูรับแสงเป็นกลีบซ้อนหากันเพื่อที่ว่าเวลาเราหมุนปุ๊บมันจะขยายออกมาแล้วก็เปิดแสงเข้ามาได้พอมันเปิดออกมาเนี่ยมันสามารถขยายออกมาได้ถูกไหมฮะเขาเรียกว่าม่านชัตเตอร์แสงวิ่งเข้าไปหาแผ่นพลาสติกที่ทาน้ำยาไวแสงเอาไว้เกิดเป็นภาพขึ้นมาได้นักวิทยาศาสตร์สมัยนั้นเนี่ยเขาค้นพบว่าถ้าเราเปิดนานเกินไปฟิล์มทั้งหมดจะกลายเป็นสีดำหมดเลยเพราะแสงมันจะซึมเข้าตรงบริเวณอื่นด้วยแล้วมันก็จะไม่เกิดเงาในภาพเลยพอไม่เกิดเงาในภาพก็ไม่เกิดรูปภาพขึ้นมาเลยนั่นหมายความว่าอะไรแสงเข้ามาเยอะเกินไปเพราะฉะนั้นเราจึงต้องกำหนดรูรับแสงขนาดของรูรับแสงแล้วก็กำหนดสปีดชัตเตอร์คือช่วงเวลาในการเปิดรูรับแสงพอเราคิดวิธีนี้ได้ปุ๊บโกดักก็จดสิทธิบัตรเลยนี่คือฟิล์มถ่ายภาพกล้องยุคแรกๆก็เลยต้องมีฟิล์มก่อนแล้วก็ฟิล์ม1ภาพเสร็จแล้วก็เอามีที่หมุนเพื่อเอาเฟรมถัดไปที่ยังไม่โดนแสงเข้ามาแล้วก็เปิดม่านชัตเตอร์จนตอนหลังก็มีการคิดค้นว่าเอาเลนส์รวมแสงให้สร้างเลนส์เป็นเลนส์ความโค้งเพื่อให้รวมแสงเข้ามาเป็นจุดเดียวทำให้เราสามารถทำฟิล์มให้มีขนาดเล็กลงเราก็ถ่ายภาพขนาดใหญ่ๆเนี่ยให้มันย่อลงมาเป็นในฟิล์มแผ่นเล็กๆแล้วเราก็สามารถเอาฟิล์มนั้นน่ะมาฉายยิงแสงย้อนกลับเข้าไปในจอเพื่อที่จะขึ้นมาเป็นภาพได้กล้องถ่ายรูปสมัยก่อนจึงต้องเป็นกล้องฟิล์มเวลาเราจะใส่ฟิล์มเนี่ยเราก็ต้องใส่ในที่มืด
ห้ามดึงฟิล์มออกมาถ้าเราซื้อฟิล์มมาม้วนหนึ่งแล้วเราดึงฟิล์มออกมาเลยเนี่ยฟิล์มจะกลายเป็นสีดำๆสีน้ำตาลแล้วก็ถ่ายภาพไม่ได้แล้วเพราะฉะนั้นฟิล์มต้องถูกกักเอาไว้ในตลับที่ไม่มีแสงเข้าไปได้แล้วเวลาใส่เข้าไปเนี่ยก็ต้องรีบปิดฝาล็อกเข้าไปกับรูหนามเตยเพื่อที่จะหมุนฟิล์มได้ใช่ไหมครับพอหมุนได้เสร็จปุ๊บเรารีบปิดฝาลงไปเพื่อไม่ให้แสงเข้าแล้วเราก็จะถ่ายรูปที่2รูปที่3ไปได้แล้วแต่ความยาวของฟิล์มนั้นว่าจะใส่มา24รูป36รูปยุคสมัยนั้นจึงเป็นยุคที่ถ่ายรูปต้องซื้อฟิล์มเสร็จแล้วถ่ายเสร็จต้องเอาฟิล์มไปเข้าห้องแลบในห้องมืดเพื่อที่จะล้างน้ำยาทำให้ฟิล์มนั้นน่ะมันโดนแสงได้ก่อนวิธีการคือเอาฟิล์มเข้าห้องอัดแล้วไปล้างเอาน้ำยาไวแสงออกให้หมดแล้วตามทำให้เขาแห้งเขาจะเปิดแสงสีแดงได้คือแสงที่มันออกไปโซนอินฟราเรดแล้วแสงเหล่านั้นจะไม่ทำอันตรายต่อน้ำยาไวแสงงั้นเราก็สามารถแบบเอาแสงสีแดงอาบมันได้เลยใช่ไหมเราเปิดได้เพื่อให้คนทำงานอยู่ในห้องล้างฟิล์มเนี่ยมองเห็นพอได้ฟิล์มที่เอาน้ำยาไวแสงออกเรียบร้อยก็สามารถเอาไปล้างหรือเอาไปปริ้นได้ออกมาเป็นภาพถ่ายในปัจจุบันนะครับแต่ปัจจุบันเราแทบจะไม่มีการใช้ฟิล์มแล้วเพราะทุกวันนี้เราเป็นกล้องดิจิทัลแล้วใช่ไหมครับใช่กล้องมือถือกล้องดิจิทัลทำงานยังไงเดี๋ยวจะไปอธิบายในตอนหน้านะครับวันนี้หมดเวลาของทันโลกทันเทคแล้วนะครับช่วงที่3ของรายการชื่อช่วงว่าระวังภัยไซเบอร์ต่อกันเลยระวังภัยไซเบอร์ช่วงที่3ของรายการครับระวังภัยไซเบอร์นะครับวันนี้เราจะมาเตือนภัยเกี่ยวกับ SMS นะครับคุณผู้ชมหลายๆท่านน่าจะเคยได้รับ SMS ที่บอกว่าคุณได้รับสิทธิ์เงินกู้ในจำนวนเงิน 300,000 บาทคลิกลิงก์เลยด่วนนะฮะตอนนี้ระบาดเยอะมากเลยนะคนส่วนใหญ่นะฮะก็จะมีปัญหาเรื่องเงินคนส่วนใหญ่อยากได้เงินเยอะๆเอามาใช้จ่ายเพราะว่าอาจจะหารายได้มาใช้จ่ายในครอบครัวตัวเองไม่เพียงพอคนส่วนใหญ่ก็จะมีหนี้สินมีความต้องการที่จะกู้เงินแล้วก็มีความต้องการใช้เงินเยอะใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นพวก SMS หลอกลวงหรือว่าพวกมิจฉาชีพพวกนี้เนี่ยเขาก็จะจ้องไปที่ความต้องการของเรานี่คือส่วนหนึ่งของ Phishing SMS เงินกู้ก็คือส่วนหนึ่งของ SMS หลอกลวงการหลอกลวงก็คือ Phishing ชนิดหนึ่งด้วยเช่นกันวิธีการของพวกนี้ก็คือเขาจะไปได้ฐานข้อมูลของเราถ้าเรามีโทรศัพท์มือถือแทบทุกคนก็จะมี SMS เงินกู้ส่งมาให้ก็จะมีหัวข้อที่เรียกว่า message นี่ฮะ message เป็นรูปอย่างเงี้ยครับนี่อันนี้นี่เป็นไงฮะโอ้โหนี่เห็นไหมกู้120,000 บาทยื่นสิทธิ์เงินกู้ให้กับท่าน 120,000 บาทคลิกเป้าหมายของมิจฉาชีพพวกนี้นะครับก็คือจะใส่ลิงก์นะฮะทำข้อความเชิญชวนเอาตัวเลขเงินกู้มาหลอกเราว่าเราสามารถกู้เงินจำนวนมากๆได้ในขั้นตอนที่ง่ายมากๆเหมือนอนุมัติแล้วอ่ะเหมือนเราได้แล้วนะฮะมันก็จะเป็นแรงจูงใจทำให้เราอยากจะได้เงินก้อนนั้นถ้าเราอยากได้เงินก้อนนั้นเราก็ต้องคลิกลิงก์เข้าไปใช่ไหมครับพอเราคลิกลิงก์เข้าไปปุ๊บเนี่ยเขาก็อาจจะชวนเราไปที่ LINE ชวนให้เราไปเชื่อมต่อกับ LINE หรือว่าแอดเฟรนด์ใน LINE แล้วไปใช้ LINE บ่อยด้วยเพื่อที่จะแชทกับเราใช่ไหมเขาก็จะมีเจ้าหน้าที่มาคุยกับเราว่าคุณพีทคุณต้องการกู้เงิน 300,000 บาทใช่ไหมคะพีทก็บอกว่าใช่ครับเพราะพีทอยากได้ใช่ไหมครับใช่อยากได้ใช่ไหมครับนะฮะทีนี้ในการกู้เงิน 300,000 บาทเนี่ยหลักฐานไม่ต้องตรวจสอบเลยนะสามารถอนุมัติได้ทันทีเลยเพียงแต่ว่าจะต้องมีการโอนเงินเพื่อยืนยันตัวตนก่อนว่าคุณพีทเป็นคนพีทจริงๆการยืนยันตัวตนเนี่ยจะต้องใช้วงเงิน 12% ของวงเงินสินเชื่อถ้าพีทต้องการ 300,000 บาทใช่ไหมพีทต้องโอนเงินมาก่อน 36,000 บาทเสร็จแล้ววงเงินของพีทจะกลายเป็น 336,000 บาทซึ่งพีทสามารถถอนออกไปได้หมดเลยพีทฟังทีแรกพีทก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยพีทก็ไม่ได้เสียอะไรนี่เพราะว่าพอพีทโอนไป 36,000 พีทก็จะได้เงินเป็น 336,000 ซึ่งได้เท่าเดิมอยู่ดีทีนี้ถ้าคนอยากได้ 300,000 มากๆเนี่ยเขาก็จะยอมที่จะโอนเงิน 36,000 บาทไปเพราะเขาคิดว่าเดี๋ยวยังไงเขาก็ได้คืนใน 336,000 บาททั้งหมดนั้นพอโอนไปปุ๊บ
มิจฉาชีพจะทำยังไงรู้ไหมครับมิจฉาชีพก็จะบอกว่าระบบทำงานไม่ถูกต้องเรียกง่ายๆว่าสแกมเมอร์ระบบมีปัญหาทำงานไม่ถูกต้องถ้าเรายังไม่รู้ตัวเขาก็จะหลอกเราซ้ำสองอีกเขาก็จะกลับมาบอกอีกว่าคุณแพทครับโอนไป 36,000 เมื่อกี้นี้คุณเสียเงินไปแล้วใช่ไหมฮะแต่ว่าระบบมันเออร์เลอร์ถ้าคุณอยากได้เงินคืนถ้าคุณเลิกตอนนี้เลยคุณจะไม่ได้คืน 36,000 นี้แพทจะเสียดายเงินไหมเสียดายเงินถ้าอยากได้เงินคืนต้องทำการยืนยันตัวตนใหม่อีกครั้งหนึ่งต้องโอนอีก 36,000 บาทไม่เช่นนั้น 36,000 แรกจะหายไปเลยแต่ถ้าโอนได้จะได้เงินคืนทั้งหมดพร้อมเงินกู้ 300,000 ด้วยเป็น 372,000 บาทละสำหรับแพทมันไม่ค่อยคุ้มเลยเนี่ย เริ่มแล้วมันเริ่มผิดปกติแล้วใช่ไหมแต่คนที่เขาอยากได้เงินมากๆเนี่ยเขามีความจำเป็นต้องใช้เงินมากๆเขาจะหน้ามือตาลายไงแล้วเขาจะรู้สึกว่าเขาเสียเงินไปแล้ว 36,000 เขาต้องเอาคืนวิธีการที่จะเอาคืนได้ไอ้พวกมิจฉาชีพพวกนี้ก็จะบอกว่าต้องโอนเงินมาอีกทีนึงแค่ยืนยันตัวตนที่ถูกต้องเองคุณจะได้เงินคืนเลยมันไม่มีปัญหาอะไรเราไม่ได้โกงคุณเขาก็จะโดนหลอกซ้ำเข้าไปอีกครั้งหนึ่งเป็นครั้งที่2เขาอยากได้ตังค์ใช่ไหมเขาสมมุติเขาให้ไป36,000แล้วเขาต้องการ 36,000 คืนมาเขาต้องการ 36,000อีกทีหนึ่งเพื่อที่จะได้กลับคืนไปเป็น 36,000 บวก 36,000 เป็น 72,000แล้วก็ได้เงินกู้อีก 300,000 ด้วยนะที่จะต้องได้แล้วเราจะเนี่ยถ้าเราตัดสินใจเลิกไปเลยเนี่ย 36,000 แรกนี่เท่ากับเราเสียไปเลยนะต่อให้เราจะโอน 36,000 กี่ครั้งก็ตามแต่เพื่อยืนยันตัวตนเขาก็จะหลอกให้เรายืนยันตัวตนไปเรื่อยๆแล้วเราก็ไม่มีทางได้คืนแน่นอนถูกไหมครับนะฮะไม่รอดแน่นอนใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการนะครับถ้าหากเราหลงเชื่อ SMS กู้เงินเหล่านี้เข้าไปนะครับเตือนสติตัวเองให้ทันนะครับว่าการกู้เงินเนี่ยไม่ได้มีการกู้เงินง่ายๆผ่านทางคุยกันทางไลน์หรือทางหน้าเว็บไซต์หรือทางใดๆก็ตามแต่คุณลองไปยื่นกู้ที่ธนาคารดูสิครับไม่ต้อง 300,000 บาทเอาแค่ 5,000 บาทคุณจะกู้ธนาคารเนี่ยยังธนาคารยังต้องมีการตรวจสอบบัตรประชาชนขอหลักฐานสลิปเงินเดือนการทำงานหรือการทำอาชีพของคุณแล้วเขาถึงจะต้องตรวจสอบเยอะแยะมากมายกว่าคุณจะได้เงินกู้ออกมาไม่มีทางได้ง่ายๆแบบนี้แน่นอนแล้วการยืนยันตัวตนโดยการโอนเงินก็ให้เข้าใจไว้เลยนะครับว่าไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นอย่าหน้ามือตามัวอย่าหลงเชื่อคิดว่าเราจะได้เงินมาง่ายๆไม่มีอะไรในโลกนี้ที่ได้มาง่ายๆเพราะฉะนั้นให้ระแวงเอาไว้ก่อนว่านี่คือสิ่งที่ไม่ถูกต้องไม่ฉะนั้นคุณจะกลายเป็นเหยื่อพอคุณเสียเงินโอนให้เขาไปแล้วเนี่ยถ้าคุณโดนหลอกซ้ำอีกเพื่ออยากจะได้เงินคืนคุณก็จะยิ่งโดนหลอกซ้ำอีกสุดท้ายมันจะเจ็บใจมากๆนะครับแล้วถามว่าเราเอา SMS ที่อยู่นี้หรือว่าเบอร์หมายเลข SMS ที่เราตอบกลับไปแจ้งตำรวจให้ตำรวจจับได้ไหมไม่แบบเดียวกับ call center เลยคนพวกนี้ไม่ได้ใช้เบอร์โทรหรือไม่ได้ใช้หมายเลขที่แท้จริงในการติดต่อเราเข้ามาเขาอาจจะใช้เบอร์ของพ่อโทรมาหาพี่ก็ได้เขาใช้เบอร์อะไรก็ได้เพราะว่าเขาโทรผ่าน IP คือโทรผ่านอินเทอร์เน็ตเขาใช้ระบบผ่านอินเทอร์เน็ตซึ่งพอมันวิ่งมาผ่านอินเทอร์เน็ตแล้วเนี่ยมันจะปลอมแปลงตัวเองเป็นหมายเลขอะไรก็ได้เพราะฉะนั้นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างโอเปอเรเตอร์คนที่รับส่ง SMS ให้เราเขาก็ไม่สามารถเอาผิดคนเหล่านี้ได้ไม่สามารถตามตัวได้นะฮะตำรวจก็ยิ่งหาตัวไม่เจอเลยถ้าไม่อยู่ในประเทศไทยเพราะฉะนั้นโอกาสยากมากๆนะครับที่คุณจะได้เงินคืนหรือว่าจับตัวผู้ร้ายได้ไม่ฉะนั้นคุณโดนหลอกอย่างแน่นอนนี่คือช่วงระวังภัยไซเบอร์นะครับไปชมช่วงต่อไปของรายการได้เลยนั่นก็คือช่วงคิดทันไอทีในตอนที่แล้วคิดทันไอทีได้นำเสนอถึงเช็คลิสต์อะไรบ้างที่ต้องเตรียมตัวและระมัดระวังกันบ้างเมื่อเด็กๆอยู่ร่วมกับเทคโนโลยีมากขึ้นเช่นเด็กมีเวลาหน้าจอที่มากเกินไปเล่นเกมมากเกินไปหรือความปลอดภัยของอินเทอร์เน็ตเป็นต้นในสัปดาห์นี้ยังคงมีคำแนะนำเกี่ยวกับ Digital Literacy สำหรับเด็กในช่วงวัย 4-12 ปีมาฝากคุณผู้ชมกันอยู่เช่นเคยต่อกันด้วยการเรียนรู้แบบเก่าส่งผลกระทบกับลูกเราหรือไม่
หากที่โรงเรียนไม่เปิดพื้นที่ให้น้องใช้ความคิดสร้างสรรค์อาจส่งผลกระทบในการพัฒนาของตนเองในยุคนี้เพราะไม่มีหลักการคิดนอกกรอบหรือในขณะเดียวกันความคิดที่อิสระเสรีมากเกินไปก็อาจส่งผลให้น้องใช้พื้นที่ออนไลน์ที่ไม่เหมาะสมทั้งนี้ผู้ปกครองเองต้องปรับสมดุลในการเรียนรู้ของเด็กในยุคเทคโนโลยีนี้ควบคู่ไปกับส่งเสริมและช่วยหางานอดิเรกอาจช่วยให้เขานำสิ่งที่ชอบมาใช้ให้เกิดผลลัพธ์ทางการเรียนรู้มากขึ้นโดยการนำเทคโนโลยีมาใช้ร่วมกันจนเกิดประโยชน์สูงสุดเด็กสามารถโฟกัสจากสิ่งที่รบกวนได้หรือไม่ยิ่งเทคโนโลยีเข้ามาเท่าไหร่สิ่งดึงดูดใจย่อมเข้ามาใกล้เท่านั้นทั้งนี้ต้องฝึกดูพฤติกรรมของลูกในการที่เขามีสิ่งภายนอกมากระทบในขณะที่กำลังทำอะไรบางอย่างดูว่าเขามีสมาธิในการจัดการหรือไม่และหลังจากนั้นเขาจะทำอย่างไรผู้ปกครองแต่ละช่วงวัยต้องการอะไรจากลูกแต่ละช่วงวัยเคยมีเหตุการณ์ที่น้องอายุไม่ถึง10 ปีและคุณพ่อคุณแม่ในวัยเกือบ50 ปีความห่างของอายุส่งผลเรื่องการสื่อสารทั้งนี้ต้องแนะนำว่าผู้ปกครองต้องศึกษาโครงสร้างสมองเด็กและจิตวิทยาแต่ละช่วงวัยเพื่อเข้าใจพฤติกรรมและความคิดของเด็กในช่วงนั้นบวกกับผู้ปกครองต้องชัดเจนในตนเองว่าต้องการอะไรจากลูกคนนี้และลูกคนนี้ต้องรู้ได้ว่าผู้ปกครองต้องการอะไรจากเราทฤษฎีโฟโมส่งผลกระทบกับลูกของเราหรือไม่ตามหลักของมาร์เก็ตติ้งคำว่าโฟโมย่อมาจาก Fear of Missing Out คือการขายความกลัวต่างๆกลัวว่าไม่ได้ซื้อกลัวว่าหายไปกลัวว่าไม่มีแล้วลองดูว่าลูกของเรามีพฤติกรรมแบบนี้หรือเปล่าเพราะพฤติกรรมแบบนี้ส่งผลให้น้องเขาอดทนรอไม่ได้ความสัมพันธ์ของผู้ปกครองและครูมีความสัมพันธ์กันอย่างไรการเรียนรู้ความรู้หาได้จากที่โรงเรียนการเรียนรู้สังคมความรักได้จากที่บ้านการเรียนรู้การใช้ชีวิตได้จากตัวเขาเองทั้งนี้3ส่วนนี้ต้องมีความสัมพันธ์กันไม่ควรมีอย่างใดอย่างหนึ่งและไม่ควรฝากไว้ที่ใดที่หนึ่งด้วยเป็นอย่างไรกันบ้างกับสิ่งที่ได้นำเสนอไปทั้ง2 ตอนผู้ปกครองลองเช็คดูว่าเมื่อลูกๆของเรากำลังเข้าสู่เทคโนโลยีที่เริ่มมีมากขึ้นและขยายขอบเขตขึ้นทุกวันดังนั้นจึงต้องเตรียมตัวและสอนเด็กๆให้อยู่กับเทคโนโลยีให้อย่างเหมาะสมเพื่อป้องกันไม่ให้พวกเขาหลงทางหมดเวลาของรายการสมาร์ทคิดเด็กไฮเทคนะครับมาไฮเทคกับเราได้ทุกสัปดาห์นะครับรายการนี้ผลิตโดยศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษาเราอยู่ที่ถนนศรีอยุธยาเขตราชเทวีกรุงเทพ10400นะครับเรามีเว็บไซต์ด้วยนะครับเว็บไซต์ของเราคือ www.etvthai.tv ครับครับผมแล้วก็มี Facebook Page ด้วยนั่นก็คือ facebook.com/etvchannel นี่นะฮะแนะนำติชมรายการเข้ามาได้นะครับวันนี้หมดเวลาลงแล้วครับพาเด็กๆ2 คนไปทานข้าวก่อนสวัสดีครับน้ำนี่แหละคือปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดสิ่งมีชีวิตได้เพราะว่าน้ำเป็นของเหลวโอกาสที่สสารชนิดหนึ่งกับสสารชนิดหนึ่งในจำพวกประเภทโปรตีนทั้งหลายแหล่เนี่ยจะมาเจอกันได้เนี่ยถ้าเป็นอากาศหรือเป็นของแข็งโอกาสพบเจอกันแทบไม่มีเลยถูกไหมครับแทบเป็นไปไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นน้ำจึงเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดสิ่งมีชีวิตอันดับต้นๆขึ้นมาบนโลกนี้คุณสเตเวนแซสซันก็เลยคิดว่าถ้าอย่างนั้นแทนที่เราจะทาน้ำยาไวแสงลงไปในแผ่นฟิล์มเพื่อให้เขาบันทึกภาพลงบนแผ่นฟิล์มเราเปลี่ยนไอตัวน้ำยาไวแสงตัวนี้เปลี่ยนเป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ชนิดหนึ่งที่สามารถรับแสงแล้วบันทึกแสงลงไปในเมมโมรีแทนบันทึกแสงเหรอคนที่หลอกลงทุนพวกนี้เขาจะขับรถแบบซุปเปอร์คาร์ขับรถสปอร์ตซุปเปอร์คาร์เลยขับรถแพงๆใช้เฟอร์นิเจอร์แพงๆนาฬิกาสวยๆคืออวดตัวเองว่าร่ำรวยเสร็จปุ๊บบอกว่าเนี่ยรู้ไหมทำไมผมถึงรวยขนาดนี้เพราะว่าผมเนี่ยเอาเงินไปลงทุนแล้วผมได้ผลตอบแทนดีมาก